¿Quién iba a pensar que la historia de amor entre un pingüino y una pantera que se convierten en humanos nos enamorarían a todos? Tanto así que ahora queremos lo mismo tal vez con un pingüino o con una pantera. Ok, omitan eso último, me emocioné. Ben y Jai llegan a la casa de Javier para saludar a su público en Latinoamérica. ¿Qué fue lo más complicado de actuar como un pingüino y una pantera? ¿Qué fue lo que pensaron cuando leyeron esta peculiar trama de este BL? Risas y anécdotas detrás de cámaras, porque en esta también pasaron cosas. Ya sabes qué hacer, suscribirte si aún no lo haces, activar la campanita de notificaciones, dejarnos un suculento like y un comentario abajito. Y si amas nuestras entrevistas y todo lo que hacemos, puedes darnos un super gracias. Para que así podamos seguir trayéndote más entrevistas con tus actores de tus series BL favoritas. Esto es Ben y Jai en la casa de Javier. Comencemos. Hola, Latinoamérica y Javier. Yo soy Ben. Yo soy Zai. Primer concierto. ก็เฟิร์สคอนเสิร์ตของจ่ายก็คือที่พัทยาครับอินไทยแลนด์ก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นงานพลูครับที่พัทยาก็ไปกับเพื่อนครับสนุกมากครับ ก็ของเบนนะครับเบนไปคอนเสิร์ตครั้งแรกกับฝาแฝดของเบนครับไปดูแรปเปอร์ Primer viaje con amigos. น่าจะไปเกาะสีชังครับที่ประเทศไทยครับตอนนั้นก็ไปกับเพื่อนสนุกมากครับเป็นเฟิร์สทริปครั้งแรกที่แบบได้พ่อแม่ได้แบบปล่อยให้ออกเดินทางคนเดียวกับเพื่อนครับใช่ ของเบนนะครับเบนไม่เคยไปกับเพื่อนครับแต่ว่าเบนไปกับครอบครัวไปที่เกาะเสม็ด Primera palabra. แม่อะมัม Hi mom ให้มัมเลยเหรอให้มัมเลยเหรอ ก็ทำได้ให้เราเลย ให้มัมเลยเหรอเว้ Primera canción en español que escuchaste. ตากี้ตากี้รุ้มป่ะ Un besito bien suavecito, bebé. Taki, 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 rumba. เดสปาซิโตอ่ะ Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Primer BL que viste. ซีรีส์ BL เรื่องแรกที่จ่ายดูครับก็คือเพราะเราคู่กันครับขั้นกูครับ ของเบนก็เหมือนกันเลยครับเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกัน ¿Cuál fue tu primera impresión de la trama de la serie cuando leíste el guión? ก็คือด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้ครับค่อนข้างจะแฟนตาซีแล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายครับแล้วก็มีความแปลกใหม่ในตัวซีรีส์ด้วยมันไม่ได้สอดแทรกแค่เรื่องของความแฟนตาซีหรือว่าเรื่องของการเป็นสัตว์นะครับยังสอดแทรกเรื่องของการค้าสัตว์ด้วยเรื่องของกฎหมายด้วยครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ก็ของเบนนะครับก็คือตั้งแต่เบนอ่านบทเลยมันรู้สึกว่ามันเหมือนนิยายสนุกเรื่องนึงเลยแบบมันอ่านแล้วมันเพลินมากๆคือแบบว่าแค่เห็นเป็นแค่ตัวหนังสือมันก็ยังอ่านไปได้จนจบแบบหลายสิบหน้าอะไรอย่างเงี้ย เชิญใช่ ใช่ครับแล้วก็มีบทที่น่าสนใจครับมีปมของแต่ละตัวละครที่ชัดเจนใช่ครับ ¿Qué escenas de Cage Again fueron las más difíciles de filmar? ก็ซีนที่ยากของจ่ายนะครับก็จะเป็นซีนที่อยู่ในน้ำทุกซีนเลยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยจ่ายเป็นคนที่ขี้หนาวมากครับแต่ว่าตัวของเพนกวินเองเนี่ยก็ต้องอยู่ในน้ำตลอดเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายในตัวจ่ายมากครับในด้านนี้ครับ ของเบนก็เป็นซีนอารมณ์หนึ่งแล้วกันครับแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงในซีรีส์มันน่าจะอยู่ที่สัก EP ที่9ครับแต่ว่ามันเป็นซีนที่เป็นอารมณ์ที่ผมไม่น่าจะเคยเจออะไรเงี้ยในชีวิตนี้แล้วก็ไม่น่าจะเจอในชีวิตนี้ก็เลยมันไม่รู้ว่าเราจะอธิบายอารมณ์นั้นยังไงใช่ครับก็เลยเป็นสิ่งที่ยาก ¿Cómo fue la preparación de sus personajes? การเตรียมตัวของตัวจูเนียร์นะครับก็คือผมเนี่ยต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของตัวเพนกวินเองครับในเรื่องของการใช้ชีวิตของน้องการเป็นอยู่ของน้องครับแล้วก็นำตรงนั้นนะครับมาปรับใช้กับตัวละครของตัวจูเนียร์เองครับซึ่ง
ก็นำท่าทางการเดินท่าทางการกินหรือว่าสิ่งต่างๆของตัวเพนกวินนะครับมาปรับใช้ในคาแรคเตอร์ของตัวจูเนียร์ครับครับของเบนก็เหมือนครับเหมือนกันเลยก็คือต้องไปดูว่าเสือดำมันใช้ชีวิตยังไงแบบนอนยังไงกินยังไงแล้วก็บุคลิกนิสัยของตัวเสือดำเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มาปรับใช้ให้กลายเป็นตัวสัน Similitudes y diferencias con sus personajes. อ๋อตัวจ่ายกับตัวจูเนียร์ครับมีความต่างกันคือผมจ่ายอะครับตัวจ่ายเองไม่ชอบอากาศหนาวไม่ชอบอยู่ในน้ำแต่ว่าตัวจูเนียร์ตัวเพนกวินนะครับเป็นตัวละครที่ชอบอยู่ในน้ำชอบอากาศหนาวครับตรงนี้นะก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งในการแสดงละกันครับเพราะว่าส่วนตัวจ่ายเนี่ยต้องอยู่ในน้ำตลอดเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับครับก็ของเบนกับซันนะครับเป็นว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยเพราะว่าเบนก็เป็นคนที่นิ่งๆเหมือนกับซันก็จะนิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเบนจะไม่ได้นิ่งเท่าซันเลยขนาดนั้นครับ Jai, ¿tuviste clases de natación para nadar como un pingüino? มีการเวิร์กช็อปว่ายน้ำก่อนที่จะได้มาเล่นจริงครับจริงๆผมก็เวิร์กช็อปก็หนาวแล้วครับตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยครับ ¿Cuál fue tu primera impresión cuando se conocieron? ก็ความประทับใจแรกของใจตอนเจอเบนนะครับก็คือเป็นเนี่ยมีรอยยิ้มครับรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ครับแล้วก็เขาคือถ้าสมมติเขาหน้านิ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกลุคนึงเลยแต่ว่าถ้าเขายิ้มเนี่ยก็จะเป็นอีกลุคนึงลองยิ้มดูลองยิ้มเขาก็จะเป็นอีกลุคนึงครับซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นความน่ารักของตัวเบนแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่มันต่างกันเนาะใช่เนี่ยอย่างหน้านิ่งก็จะเป็นแบบถ้ายิ้มก็จะลองยิ้มเนี่ยอีกลุคนึงอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ตอนที่เบนเจอจ่ายเนี่ยเหมือนเพนกวินมากๆตั้งแต่ให้แบบเดินเข้ามาเจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายเป็นคนที่คอยชวนคุยตลอดเวลาเพื่อให้แบบว่าผมไม่รู้สึกแบบว่าไม่รู้สึกแบบเบื่ออะไรเงี้ยจ่ายก็ได้คอยชวนคุยอย่างเงี้ยครับก็เป็นคนน่ารักสดใสดีครับ ¿Qué fue lo más divertido de grabar esta serie? สนุกที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ผมได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคาแรคเตอร์ของตัวเพนกวินครับส่วนตัวไต่เนี่ยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเพนกวินเลยแต่ว่าพอเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเพนกวินเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องก็มีความน่ารักน้องอยู่ที่นี่กินที่นี่มีสายพันธุ์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ผมรู้สึกว่าพอหลังจากที่ผมได้ศึกษาเรื่องนี้ผมเริ่มอยากจะไปศึกษาตัดอื่นๆเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าจากความสนุกที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปสืบเรื่องราวของตัวเพนกวินนะครับใช่ครับก็ของเบนนะครับเบนคิดว่าเป็นเรื่องของการแสดงครับเพราะว่าผมไม่เคยเรียนการแสดงเลยแล้วก็อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมแบบว่าที่ต้องมาด้านการแสดงครับผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้แบบเริ่มการแสดงตั้งแต่ศูนย์จนถึงตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆครับ ¿Qué animal te representaría en la vida real? ของเบนก่อนแล้วกันครับเบนคิดว่าเบนน่าจะเหมือนแมวดำอะไรเงี้ยถ้าเป็นความเหมือนผมคิดว่าน่าจะเหมือนแมวดำเพราะว่าถึงมันจะดูดุอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ดุมันขี้อ้อนครับของตัวใจเองนะครับใจก็น่าจะเป็นนกครับผมชอบความอิสระชอบที่รู้สึกว่าแบบเราแบบไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ¿Qué hace especial la serie y por qué la recomendarías? ก็ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับมันได้มากกว่าเนื้อเรื่องของตัวซีรีส์เองครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าสัตว์ครับก็จะสอดแทรกเรื่องนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มิตรภาพความเป็นเพื่อนก็จะมีในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมีข้อคิดเนาะในทุกๆตอนเลยครับผมเองอะครับตอนแรกก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการค้าสัตว์ครับพอเราได้มารับบทเป็นจูเนียร์แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการค้าสัตว์ก็รู้สึกว่าคือมันน่าสงสารเนาะสัตว์ที่คือเรารับบทเป็นจูเนียร์เราเป็นสัตว์ที่ถูกล่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกเสียใจครับผมก็เลยรู้สึกว่าสัตว์อื่นๆก็คงรู้สึกเสียใจเหมือนกันถ้าแบบมีการค้าสัตว์อะไรเงี้ยเกิดขึ้นครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็นอกจากเรื่องนี้แล้วเนาะแล้วก็จะยังมี CG ด้วยที่แบบทำเลิศครับใช่ก็ถือว่า CG ถูกใจเรา2คนแล้วก็ถูกใจแฟนๆแน่นอนครับอยากให้ทุกคนลองไปติดตามดูครับใช่
ช่ครับผมว่าจุดเด่นๆก็คือ CG นั่นแหละครับเรื่อง CG ของเพนกวินที่เขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เอ่อตอนแรกผมเนี่ยคิดว่าจะมีแค่ CG ของจูเนียร์แต่เขาทำมาทุกตัวเลยทั้งลิตเติ้ลทั้งตัวอื่นๆที่เป็นฝูงของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มี CG ของเสือดำด้วยครับ ใช่ จุดเด่นว่าเป็น CG นี่นะครับ ใช่ Si pudieras hacerle una pregunta a un fan del Biel, ¿cuál sería? Y elige a alguien del staff de High Biel para que responda a tu pregunta. อ่ะจ่ายขอเลือกพี่คามุยครับโอเคอยากจะถามว่าอาหารประเทศคุณนะครับอาหารที่รู้สึกว่าผมน่าจะชอบอะเป็นอาหารแบบไหนแล้วก็รสชาติเป็นยังไงครับพี่คามุยรู้สึกว่าผมชอบกินแน่ Uy, dile que pues en Colombia hay muchos, ¿no? Sabores que en cada región hay un plato típico diferente que le puede gustar, pero supongo que pues la más popular, digamos que la bandeja paisa, que es un plato bastante completo y que sabemos que le puede gustar. ๆว้าว มีอะไรอีก กินมาก ผมถามคุณจูลี่แล้วกันนะครับถามว่าถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้หนึ่งชนิดจะเป็นอะไรแล้วก็ถ้าได้เป็นตัวนั้นแล้วจะทำอะไรเป็นอย่างแรก Bueno, me identificaría como con un gato porque soy como muy solitaria. Muchas veces, o sea, solo permito que me quieran cuando yo quiero. Y lo primero que haría sería dormir todo el día porque mi trabajo no me deja dormir. Entonces, eso sería. Ahí está. อ่า ¿Qué palabra o frase te gustaría aprender en español? ดีเยี่ยมครับกูดีเยี่ยม Todo โตโต โต bien. bien Todo bien. โตโต bien โต bien โตเบียนแม่โตเบียนผมอยากกินไก่ quiero Quiero comer comer pollo. pollo Quiero comer pollo. Quiero comer pollo อ่า ดีมาก Hoy jugaremos Cambio de roles con High Biel. Ben y Jai interpretarán roles para actuar una escena de Cage Again. Ben interpretará a Junior y Jai interpretará a Sun. อันนี้ซีน El internet. Deja que me mande. Devuélvelas. Devuelve. Yo es que, ¿dónde está? Yo también. พอดีที่บ้านเรามันแปลว่าขอบคุณน่ะ ขอโทษพอดีที่บ้านเราแปลว่าขอบคุณ ¿Algún mensaje para sus fanáticos en Latinoamérica? ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูกันครับเรื่องเนี่ยก็สนุกมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ออกแนวแฟนตาซีครับก็สามารถติดตามพวกเราได้เคสเกียนะครับบอกตรงๆว่ารักเธอ ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มตรงนะครับทั่วโลกเลยครับทาง VTV เท่านั้นหรือว่า www.vtv.vip ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากที่คอยติดตามแล้วก็คอยซัพพอร์ตเรา ใช่ แล้วก็เห็นในตาม X ตาม TikTok จากทางแบบ โซเชียลมีเดีย ใช่ ต่าง ต่างๆครับเห็นว่าทุกคนคอยแบบโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรอย่างเงี้ยก็คอยดูตลอดครับแล้วก็อยากบอกขอบคุณมากๆนะครับ ๆ thank you Que no som sam. No som sam. No som sam. Hola Latinoamérica Latinoamérica y Bye Javier Biel
กาเซโอโอเอเมอันนี้อ่านว่าอะไรเลสเวโลอาดิโอ Adios Yeah. So good, so good, so good. thank you thank you thank you Thank you. บ๊ายบาย See you soon. Bye bye. บ๊ายบาย